ครับไม่รู้พี่เขาส่งอะไรมาให้อีกไม่รู้ส่งมาจากที่ไหนนะครับในทางร้านเขาส่งมานี่ทำกระแตกเรียบร้อยโอ้นุ่มเลยติ๊กตั้งเตือนเลยกาแฟก็มีนะครับขนมขบเคี้ยวเต็มเลยขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือนะครับจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวของท่านจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับ